รู้เบี้ยเก่าโอเคมาเอาเลยที่ตุ้มบอกว่าเอ็งจะติดหนาวมันจะเป็นกระตีโตกับตียังทำนี่ออกกำลังคืนถ้าทำเห็ดทอดมาโกงได้จอดได้เลยก็ไม่แน่ไม่รวยนี่ไอ้เปิ้ลทำฉันต้องทำเปิ้ลเองต้องทำบ้านเปิ้ลตุกอยู่